อันนี้ก็ทำมาด้วยอะไรเฮียทำมาจากอะไร เกลือครับแคลเซียมเกลือ เกลือที่นี่คือที่ไหนอ่ะทะเลสาบเกลือ สาขา สาขาม ณฑล ชิงไห่ ชิงไห่ที่ประเทศจีนนะ ครับ ดูดิ ใหญ่ เขาใช้เกลือสร้างประติมากรรมสวยงามมากเลยอะ เป็นอะไรเกลือสินเทาใช่ไหมเรียกเกลือสินเทาใช่ไหม ไม่รู้ เกลือสินเทาเนี่ยเป็นอะไรไง คิดแต่ว่าตอนนี้คิดถึงฮาร์บินไงไปเที่ยวฮาร์บินมาหลายรอบแล้วเขาจะสร้างประติมากรรมรูปแบบคล้ายๆ แบบนี้ แต่ทำมาด้วยหิมะกับน้ำแข็ง อันนี้น่าจะเรียนแบบฮาร์บินมากกว่านะ เพราะว่าอันนี้ มัน เพิ่ง เกิ เปิ ด ด มา ครับ ทีหลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ของประเทศจีน ใช่ครับ ทะเลสาบเกลือบนที่ราบสูงของประเทศจีน ทางรัฐบาลพยายามจะสร้างถิ่นท่องเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวให้ชาวบ้านจะได้มามีรายได้ไม่ทางตรงมาทางอ้อม ถ่ายรูปให้ตรงนี้แต่ตรงนี้หันหน้ามาเข้าแสงดีกว่ามากเลยเมฆข้างบนสวยมากเลยอ่ะ1 2เมฆสวยมากเลยเมฆข้างบนสวยมากเลยเมฆข้างบนเนี่ยสวยมากเลยใช่ป่ะ然后那个要再拿2捆，就是拿刚才你拿鞋子那里的一堆，然后对，不要再其他的。 ไปแปลงร่างกัน เรียบร้อยแล้ว มีนี่แม่มีอะไรเรื่องเลย 帐篷也是在上面呀，这边蓝色的。 อันนี้ก่อนนะเดินบนนี้นะ เกจิพันธุ์ที่ขายอยู่ตรงไหนที่ขายอยู่ตรงไหนมีที่พวกเรากันไหมเกลือเป็นเม็ดๆเลยนะเป็นใหญ่ๆเลยไม่มีที่ให้เดินแล้วเดี๋ยว สวยม